สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Art Future Channel ข่าวสารดีๆสำหรับทุกๆคนครับวันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามทาง Art Future Channel ได้เลยครับรายงานข่าวจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยว่าในวันที่ 22 มกราคมนี้คณะกรรมการรฟม.มีวาระพิจารณาเรื่องการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ของโครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือโมโนเรลนะครับสายสีชมพูส่วนต่อขยายระหว่างรฟม.และผู้รับสัมปทานโดยกิจการร่วมค้า BSRผู้รับสัมปทานโครงการการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีที่มีบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือ BTS เป็นแกนนำได้เสนอการลงทุนรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายแยกนะครับเพิ่มอีก 2.8 กิโลเมตรจากสถานีศรีรัตน์เข้าไปยังเมืองทองธานีเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางได้อย่างสมบูรณ์และโมเดลธุรกิจมีความคุ้มค่ามากขึ้นแต่ขณะเดียวกันกลุ่ม BTS ก็ต้องแบ่งผลประโยชน์เป็นเม็ดเงินให้กับรฟม.เพิ่มเติมด้วยซึ่งล่าสุดผลการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ระหว่างทั้ง2ฝ่ายลงตัวกันแล้วนะครับจึงจะเสนอให้บอร์ดพิจารณาในวันที่ 22 มกราคมนี้ถ้าหากบอร์ดเห็นชอบตามที่เสนอก็จะส่งเรื่องให้กระทรวงคมนาคมและคณะรัฐมนตรีพิจารณาตามลำดับก่อนแก้ไขสัญญาต่อไปรายงานข่าวเปิดเผยต่อว่ารฟม.ยังเตรียมเสนอรายงานศึกษารูปแบบการให้เอกชนร่วมลงทุนหรือ PPP โครงการการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบาระดับพื้นดินหรือแทรมนะครับในจังหวัดภูเก็ตวงเงิน 3.45 หมื่นล้านบาทให้บอร์ดพิจารณาอีกครั้งเนื่องจากวันที่ 11 ธันวาคม 2562 ที่ผ่านมาบอร์ดมีมติให้รฟม.ทบทวนรายละเอียดต่างๆโดยเฉพาะการคาดการณ์ผู้โดยสารซึ่งบอร์ดเกรงว่าอาจจะมีการประเมินตัวเลขจนสูงจนเกินไปแต่หลังจากรฟม.และที่ปรึกษาได้ทบทวนข้อมูลต่างๆแล้วก็ยืนยันต่อที่ประชุมบอร์ดในวันที่ 22 มกราคมนี้ว่าวงเงินการลงทุนและการคาดการณ์ตัวเลขผู้โดยสารในปีแรกที่ 3.4 หมื่นคนต่อวันเหมาะสมแล้วเพราะทางรฟม.ได้ปรับลดประมาณการผู้โดยสารลงจากก่อนหน้านี้ซึ่งเคยคาดการผู้โดยสารถึง 70,000 คนต่อวันในปีแรกที่เปิดให้บริการครับนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายนะครับแล้วก็รถแทรมรถไฟฟ้ารางเบาแทรมจังหวัดภูเก็ตขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ